ไปที่เกาะสระว่ายน้ำเราไปดูกันเลยว่าที่นะคะไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็รอเรือมานะคะเรือก็ใกล้มาแล้วนะคะ เราก็ต้องมีคนช่วยเอาของไปขนค่ะก็คือไม่ถึงคนเดียวนะคะด้านนี้ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งมีเกาะหนึ่งฉันมองจากตรงนั้นนี่เป็นเกาะเหมือนเรือเลยค่ะเกาะนั้นเหมือนเรือมากค่ะก็อยู่ตรงไหนคะ เหมือนปั๊มหน้าหมูเลยค่ะ ไม่ใช่นั่นโคดินกันเถอะไม่ใช่เกาะค่ะก้อนหินนะคะเมื่อเกาะมากค่ะพี่ก็เลยเล่นน้ำในก้อนหินพวกเราเรือเรามาแล้วค่ะเรือมาแล้วไงเรือเรามาแล้วเรือจะมีอะไรบ้างเรือสีไหมคะลูกต้องดูนัมเบอร์มันนะคะของเราอะไรสักอย่างนะลูกไปน้องพิมพ์มาเร็วเรือมาแล้วค่ะเรือมาแล้วค่ะมาแล้วเราก็ไปดูกันเลยว่า ค่ะ จะจมน้ำจากเรือไหมคะ โอ้ยพี่จะจมน้ำทำไมคะเอาเรือมารับแล้วค่ะไปเลยเอาน้องพิมพ์เรือลูกมาแล้วยังคะไหนอ่ะนู่นไงเรือของน้องลูกดูนัมเบอร์ด้วยค่ะว่าเป็นนัมเบอร์อะไรไหนค่ะเดี๋ยวจะมาเนี่ยคันหัวอุ้มเลยเอาค่ะวันนี้ลูกจะไปเที่ยวกับใครบ้างคะไปเที่ยวกับแนะนำหน่อยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เฮ้ยป้าด้วยสิลุงโอด้วยนู่นพี่มินพี่มิวด้วยค่ะลูกแล้วใครอีกคะไหนเรือน้องคะนู่ของลูกอีกเบอร์หนึ่ง989ค่ะของลูกต้องเป็นนัมเบอร์989ค่ะลำนี้ไม่ใช่นะคะเอาไปกันเลยค่ะแค่นี้แหละค่ะเอาบายบายเลยพอแล้วเราจะลงเรือกันแล้วลูกพิมพ์เลิฟนะคะอย่าลืมอะไรนะคะอย่าลืมอะไรลูก